ในช่วงวัยเรียนลูกๆต้องการสารอาหารและคุณค่าทางโภชนาการมากเป็นพิเศษวันนี้เราก็เลยมีเมนูที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารอย่างกุ้งผัดสับปะรดมาฝากค่ะตั้งน้ำมันนำกระเทียมลงไปผัดพอให้มีกลิ่นหอมจากนั้นนำกุ้งลงไปผัดจนกุ้งสุกพอกุ้งเริ่มสุกก็ใส่สับปะรดลงไปปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายซอสปรุงรสผัดเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันจนสุกดี